ชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยเวลาพูดถึง Grand Seiko ก็จะนึกถึงนาฬิกากลุ่ม Snowflake นะครับเพราะว่าเป็นนาฬิกาซีรีส์ที่คนเนี่ยนิยมซื้อกันมากที่สุดนะครับแล้วก็เรียกว่าเป็นตัวเริ่มต้นของคนที่จะซื้อนาฬิกาจาก Grand Seiko เลยก็ว่าได้นะแต่ว่ามันจะมี Snowflake อยู่เรือนหนึ่งนะครับที่น้อยคนจะรู้นะว่ามันมีอยู่บนโลกนะครับนั่นคือเรือนนี้นี่เองนะครับนี่คือ Grand Seiko Red Snowflake AJHS Limited Edition รหัส SBJA 421นั่นเองนะครับโดยความพิเศษของนาฬิกาเรือนนี้นะครับก็คือเป็นการร่วมมือกับกลุ่ม AJHS หรือถ้าเกิดให้แปลเป็นไทยเนี่ยก็คือเป็นสมาคมผู้ผลิตนาฬิกาแห่งญี่ปุ่นในการออกนาฬิการุ่นนี้ขึ้นมาแล้วก็ผลิตเพียงแค่390เรือนเท่านั้นนะเรียกได้ว่าเป็นหนึ่งในตัวแรตัวหนึ่งที่น้อยคนมากที่จะเคยเห็นตัวจริงแล้วก็เคยได้สัมผัสนะครับซึ่งความพิเศษของเรือนนี้เนี่ยแน่นอนว่ามันคือเป็นการนำเอาตัว Snowflake เนี่ยมาปรับปรุงตกแต่งหรือว่ามีการเพิ่มคอสเมติกเมคอัพกันนิดนึงนะครับให้แบบมันดูมีความแตกต่างกับตัว Snowflake ทั่วไปซึ่งอย่างแรกที่เราสังเกตเห็นได้ชัดเลยนะก็คือเรื่องของการใช้สีแดงเข้ามาแจมกับนาฬิกานะครับเพราะปกติแล้วเนี่ยนาฬิกากลุ่ม Snowflake เนี่ยมันก็จะเป็นหน้าปัดที่แบบเป็นลายหิมะแบบนี้นะครับซึ่งแรงบันดาลใจของหน้าปัดเนี่ยมันก็จะมาจากการทับถมของหิมะบนภูเขาที่บรรดาช่างของ Grand Seiko เนี่ยเขามองออกไปจากหน้าต่างในสตูดิโอนะครับเขาก็จะเห็นหิมะทับถมกันแบบนี้เขาก็เลยนำเอาแพทเทิร์นตัวนั้นเนี่ยมาทำเป็นนาฬิกาเหมือนกับว่าเป็นหิมะที่ทับถมลงมาอยู่บนหน้าปัดนั่นเองนะครับเขาก็เลยจะเรียกกลุ่มนี้ว่าเป็นหน้าปัด Snowflake แต่ว่าเรือนนี้พอมีสีแดงเข้ามาแจมนะเขาก็เลยเรียกว่าเป็น Red Snowflake หรือว่า Snowflake สีแดงนั่นเองซึ่งสีแดงเนี่ยมันก็ไม่ได้มีความหมายอะไรซับซ้อนนะครับมันเป็นสีที่อยู่ในธงชาติญี่ปุ่นนั่นเองนะเป็นดินแดนอาทิตย์อุทัยนะครับเป็นสีแห่งความร้อนแรงสีแห่งดวงอาทิตย์นะครับแต่ว่าในการเอาสีแดงมาใส่เนี่ยผมว่ามันทำให้เกิดภาพที่แบบมันแปลกตามากๆนะปกติแล้วเนี่ยสีขาวอ่ะเวลาเราจะเอาอะไรมาแจมอ่ะมันมักจะเป็นสีแบบที่มันเป็นโทนเย็นนะครับเพราะว่าสีขาวมันเป็นโทนที่ค่อนข้างจะดูแบบสบายๆนะครับดูชิลๆหน่อยดังนั้นน่ะรุ่น Snowflake ปกติก็ไม่แปลกที่แบบมันจะเป็นสีน้ำเงินมาแจมนะครับเป็นสีดำๆอะไรแบบนี้ไม่ได้มีสีโทนร้อนเท่าไหร่แต่ว่าอันเนี้ยเขาเอาสีแดงซึ่งแบบมันเป็นสีที่มันร้อนมากๆนะครับมันดูร้อนแรงมันดูแรงมากๆอ่ะเอามาใส่กับสีขาวดังนั้นเนี่ยพอแดงกับขาวเจอกันอ่ะมันเหมือนกับว่าเป็นสีของธงชาติญี่ปุ่นพอดีเลยนะครับแล้วก็มันมีความตัดกันแบบที่มันกำลังลงตัวเลยอ่ะคือผมรู้สึกว่าการใส่สีแดงเข้ามาเนี่ยมันไม่ได้ดูเยอะมากเกินไปแล้วก็ไม่ได้ดูแปลกตาเลยนะครับกลายเป็นว่าแดงกับขาวเนี่ยเข้ากันมากๆนะแล้วก็อีกหนึ่งไฮไลท์ของเรือนี้นะครับก็คือเขาจะมีการเล่นเส้นขอบด้านนอกเนี่ยเป็นสีแดงด้วยซึ่งผมว่าไอ้ตัวเนี้ยคือสาระสำคัญเลยนะครับเพราะว่าถ้าเกิดมันมีแค่แดงบนเข็มวินาทีเข็มตัว power reserve แล้วก็ตัวอักษร spring drive เนี่ยผมว่ามันจะแบบยังดูง่ายเกินไปอ่ะมันดูธรรมดาเกินไปแต่ว่าเรือนเนี้ยสังเกตดูตรงรอบๆนะครับตรงกระจกเนี่ยเขาจะมีเหมือนกันสกรีนตัวสีแดงเข้าไปบนเลเยอร์ของกระจกเลยนะตรงขอบด้านนอกสุดของกระจกซัฟไฟร์ของเขานะครับซึ่งถ้าเกิดเอียงดูเนี่ยจะไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่นะครับเพราะว่ามันจะเป็นเลเยอร์ที่มันชิดขอบมากๆเลยแต่พอเราแบบพลิกมาดูตรงๆเนี่ยเราก็จะเห็นเส้นนำสายตาสีแดงด้านนอกเนี่ยชัดเจนมากๆนะซึ่งไอ้เส้นนี้แหละเป็นเส้นที่แบบช่วยเพิ่มมิติให้แบบมันมีการตีกรอบตีเป็นเส้นบล็อกสายตาเราให้เรามองไปแล้วแบบเห็นภาพสีแดงตลอดเวลานะครับซึ่งเป็นหนึ่งในดีเทลที่ผมว่ามันน้อยนะแต่ว่ามันให้ผลได้มากๆเลยอ่ะคือมันทำให้นาฬิกาดูมีสีสันดูแบบมีความน่าสนใจมากกว่าหน้าปัดธรรมดาเพิ่มขึ้นอีกเยอะมากๆเลยนะครับคือเอาง่ายๆผมเห็นครั้งแรกนี่แบบผมอึ้งไปเลยแล้วผมก็แบบเฮ้ยต้องหาซื้อให้ได้เรือนนี้นะครับคือยังไงก็ตามก็ต้องแบบหาทุกวิถีทางเพื่อคว้ามาเป็นเจ้าของให้ได้นะครับรายละเอียดหน้าปัดก็ประมาณนี้นะครับถือว่าสวยงามมากๆนะที่มาที่ไปของสีก็ประมาณนี้นะครับส่วนรายละเอียดอื่นๆของหน้าปัดเนี่ยก็ต้องบอกว่าด้วยความเป็น Grand Seiko นะการขัดเงาฟินิชชิ่งทุกอย่างถือว่าเพอร์เฟกต์มากๆนะคืออย่างพวกเข็มอย่างเงี้ยนะครับก็ขัดมาแบบคมกริบเข็มแบบเนี้ยบมากๆนะครับมีความคมมีความแหลมที่ดูเนี้ยบสุดๆนะระดับแบบเอากล้องมาโครมาส่องเนี่ยก็ยังดูคมอยู่นะครับส่วนการสกรีนเนี่ยเพื่อนๆลองดูนะ texture ที่มันมีความขรุขระแบบนี้การสกรีนสปริงไดร์ลงไปให้มันคมได้ขนาดนี้เนี่ยไม่ได้ทำได้ง่ายเลยนะครับเพื่อนๆแต่ว่าอันนี้ก็คือถือว่าโอ้โหคมกริบเลยนะครับ texture ตัวอักษรนี่แบบมาแนวชัดคมมากๆนะแล้วก็โลโก้ด้านบนเนี่ยเป็น Apply โลโก้ด้วยนะครับสีทองมาแบบนี้แล้วก็โลโก้ด้านล่าง Grand Seiko เนี่ยจะเป็นการสกรีนที่มีมิติขึ้นมานิดหนึ่งด้วยเรื่องความเนี๊ยบเนี่ยก็ต้องยกให้ Grand Seiko เขาเลยจริงๆนะครับอันนี้ถือว่าทำได้เนี๊ยบมากๆส่วนตัวเครื่องเนี่ยเป็นเครื่องสปริงไดรฟ์ตระกูล 9R นะครับการสำรองพลังงานเนี่ยทำได้72ชั่วโมงนะครับแล้วก็ดูได้จาก Power Reserve Indicator ด้านซ้ายนี่เลยนะคือถ้าเกิดมันใกล้จะเต็มแล้วเนี่ยเข็มมันจะวิ่งมาด้านล่างซึ่งเราสามารถคลายแม่พิมพ์ออกมานะครับเพื่อหมุนขึ้นรันด้วยมือได้เลยนะ
เวลาเราขึ้นลานเนี่ยตัวเข็ม power reserve มันก็จะวิ่งไปเรื่อยๆด้วยนะครับซึ่งตรงเนี้ยเป็นอะไรที่ดีมากนะเพราะว่ามันจะเป็นการบอกเลยว่ามันใกล้จะหมดหรือยังนะครับเราจะต้องขึ้นลานไหมหรือว่าเราจะต้องหยิบมันมาใส่เมื่อไหร่อะไรแบบนี้นะครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเรือเนี้ยมันสำรองพลังงานได้ค่อนข้างจะนานมากนะประมาณ3วันและพอให้ power reserve indicator มาอีกเนี่ยมันก็ยิ่งแบบช่วยเสริมให้การใช้งานน่ะมันลานไม่หมดง่ายๆแน่นอนนะครับอันนี้ทำมาดีมากเลยไม่ประยมดึงมาทีนึงนะครับหมุนลงก็จะเป็นการตั้งช่องวันที่ตรงนี้ได้เลยนะครับแล้วก็ดึงมาจนสุดเนี่ยเป็นการตั้งเวลาง่ายๆแบบนี้นะครับใช้งานเสร็จก็ snap กลับเข้าไปแล้วก็เกลียวขึ้นนะครับเป็นการหมุนกลับเข้าไปสเปคการกันน้ำเรือนี้อยู่ที่100เมตรนะก็โดนน้ำได้สบายอันนี้ก็ค่อนข้างจะทนทานเลยทีเดียวส่วนตัวกระจกเป็นซัฟไฟร์คริสตัลที่เคลือบแอนตี้รีเฟล็กโคตติ้งมาใช้ได้เลยนะครับหลายๆมุมเห็นหน้าปัด Snowflake ได้เคลียร์ดีมากนะแต่ว่าก็ยังพอมีสะท้อนอยู่บ้างนะครับยังไม่ได้ตัดเกลี้ยงขนาดนั้นแต่ด้วยความเป็นหน้าปัดขาวอ่ะมันได้เปรียบอยู่ละนะครับหลายๆมุมนี่คือค่อนข้างจะดูใสดูเนียนตามากกว่าตัวหน้าปัดดำเยอะเลยนะครับส่วนตัวเคสเนี่ยก็ทำมาจากไทเทเนียมนะซึ่งเป็นไทเทเนียมที่มีการขัดเงามาเนียนมากนะครับขัดเงามาจนเนียนเป็นสแตนเลสสตีลได้เลยนะอันนี้ถ้าเกิดใครไม่สังเกตนี่ดูไม่ออกเลยนะครับแต่ถ้าเกิดลองเทียบกันจริงๆนะสีของตัวเรือนเนี้ยมันจะมีความวอมหรือว่ามีความแบบอมเทาๆอมน้ำตาลนิดนึงอ่ะมากกว่าสแตนเลสสตีลทั่วไปนะครับคือถ้าเกิดมองผ่านๆโอเคอาจจะมองว่ามันคือสตีลเลยแหละแต่ว่าถ้าเกิดมาเพ่งในดีเทลจริงๆมันจะรู้สึกถึงโทนสีที่มันมีความอุ่นขึ้นนะครับก็รู้สึกได้ว่ามันเป็นไทเทเนียมนิดหน่อยนะสำหรับคนที่คุ้นเคยกับไทเทเนียมดีนะครับก็จะมองออกแหละแต่ว่าโดยภาพรวมเนี่ยถือว่าค่อนข้างจะเนียนตาแล้วก็ดูเนียนเป็นนาฬิกาสตีลได้ไม่ยากเลยนะครับซึ่งเรื่องการขัดเงาฟินิชชิ่งอันนี้ผมไม่ต้องพูดถึงแกรนด์ไซโก้เยอะอยู่ละเพราะว่านี่เป็นจุดเด่นมากๆของเขาอยู่แล้วนะครับเรื่องคุณภาพการผลิตเนี่ยเรียกว่าระดับท็อปสู้นาฬิกาแบรนด์สวิสได้สบายเลยส่วนเคสไซส์ของเรือนี้อยู่ที่ประมาณ40มิลนิดๆนะครับความหนาอยู่ที่ 12.5 มิลส่วนลักทูลักถ้าเกิดจากเคสเนี่ยไม่เยอะมากนะ 48.4 แต่ถ้าเกิดวัดจากเอลิงข้อกลางที่ยื่นที่สุดนะครับจะอยู่ที่ประมาณ 51.8 มิลส่วนฝาหลังเป็นอีกหนึ่งไฮไลท์เลยนะครับเพราะว่าทำโลโก้มาสวยมากนะครับคือเดิมทีอ่ะมันก็จะเปิดโชว์เครื่องด้านในใช่ไหมครับแต่ว่าอันเนี้ยเขาก็จะสกรีนมันเป็นสีแดงเต็มๆเลยนะแล้วก็ด้านบนเนี่ยจะระบุว่าเป็น limited edition of AJHH นะครับก็เป็นโลโก้สิงโตตรงกลางแล้วก็มีการโปร่งแสงเข้าไปนิดนึงด้วยนะครับเห็นตัวเครื่องด้านในแล้วก็สีแดงเนี่ยฉาบแบบเต็มๆเลยนะซึ่งเครื่องอาจจะเห็นไม่ชัดมากนะครับแต่ว่าการเล่นดีเทลแบบนี้มันทำให้นาฬิกามันดูแบบมีสตอรี่มีที่มาที่ไปดูมีความแตกต่างกับเรือนปกติมากๆเลยนะครับอันนี้ผมชอบมากเลยคือแบบแค่เห็นฝาหลังก็เท่แล้วอะนะครับแดงล้วนแบบนี้หาดูได้ยากมากส่วนตัวสายก็เป็นการขัดเงามาคล้ายๆกับตัวที่เป็น Snowflake ปกติเลยนะครับคือเอาจริงนะนอกจากตัวหน้าปัดฝาหลังเนี่ยอื่นๆเนี่ยแทบไม่มีอะไรต่างกับตัว Snowflake ตัวปกติละนะครับก็จะต่างกันแค่หน้าปัดด้านในเท่านั้นแหละนะครับดังนั้นอาจจะไม่ลงดีเทลเยอะมากนะก็เป็นสายที่มันใช้งานได้ดีอยู่แล้วนะครับแล้วก็บานพับจะมาแบบเล็กๆแบบนี้นะครับไมโครแอดจัสไม่มีมาให้นะครับอันนี้เน้นอาศัยการใช้ข้อเล็กข้อใหญ่เนี่ยในการปรับให้มันเข้ากับข้อมือเราแทนรายละเอียดก็ประมาณนี้นะครับบานพับแข็งแรงมากอยู่บนข้อมือ 5.75 นิ้วหรือว่า 14.5 เซนนะครับออกมาก็ประมาณนี้เลยก็ต้องบอกว่าจากการที่ผมใช้งานทั้งตัว Snowflake ปกติมานะครับแล้วก็ใช้งานตัวนี้นะคือจะบอกเลยว่านาฬิกาเรือนนี้มันเหมือนเกิดมาเพื่อคนที่ต้องการนาฬิกา Snowflake นั่นแหละนะครับคือคนที่ชอบ texture แนว Snowflake แนวที่แบบเป็นหน้าหิมะดูคลาสสิกดูใส่ใช้งานง่ายแต่ว่าอาจจะเริ่มเบื่อ Snowflake ตัวปกติที่มันเป็นสีน้ำเงินสีเรียบๆละคือไซโก้เขาก็มีการออกรุ่นใหม่มาเรื่อยๆนะครับแต่ว่ามันยังไม่มีรุ่นไหนที่ใช้คู่สีที่แบบมันตัดกันแบบขาวแดงแบบนี้มันอาจจะมีแบบชมพูไปเลยอมฟ้านิดนึงหรือว่าขาวตัดน้ำเงินนะครับแต่ว่าขาวตัดแดงเนี่ยถือว่าเป็นหนึ่งคู่สีที่หาดูได้ยากมากนะดังนั้นเรือนนี้อันดับแรกเลยนะน่าจะเหมาะกับคนที่กำลังเบื่อเลยนะครับเบื่อคู่สีเดิมๆอยากได้อะไรที่มันแปลกใหม่แล้วก็ผลิตมาจำกัดหน่อยนะครับหาคนซ้ำได้ยากมากๆอย่างในไทยเนี่ยผมคิดว่าน่าจะมีคนใส่ซ้ำกันได้ไม่เกิน5คน10คนเท่านั้นนะครับเรือนนี้ก็จะเป็นคำตอบแน่นอนสำหรับคนกลุ่มนี้นะครับที่ต้องการความแปลกใหม่จาก Snowflake นะแล้วก็อีกกลุ่มนึงนะครับก็คือกลุ่มที่แพ้ทางคู่สีแบบนี้ซึ่งผมเนี่ยเป็นกลุ่มนั้นนะครับก็คือกลุ่มที่แพ้ทางสีประมาณอย่างนี้อยู่แล้วคือถ้านาฬิกาเนี่ยออกสีแบบขาวแดงทองน้ำเงินอะไรแบบนี้แจมกันนะครับหรือว่าตระกูลคู่สีกันดั้มผมจะแบบโอ้โหยังไงก็ต้องซื้อนะครับไม่ว่าจะยี่ห้ออะไรก็ตามนะซึ่งเรือนนี้มันก็เกือบครบทุกสีที่ผมชอบนะขาดแค่น้ำเงินอย่างเดียวนะครับถ้าเกิดมีน้ำเงินเข้ามาแจมอีกนิดนึงนะจะกลายเป็นกันดั้มเลยแต่ก็โอเคไม่เป็นไรเป็นคู่สีขาวแดงทองผมว่ามันก็ลงตัวมากๆอยู่แล้วนะครับดังนั้นเรือนนี้สำหรับผมถือว่าเป็นไฟบังคับเลยก็ว่าได้นะเพราะว่าคู่สีมันถูกจริตผมมากๆเลยแค่เห็นครั้งแรกเนี่ยก็เรียกว่าเพ้อไปเป็นปีแล้วนะครับแล้วก็อยู่ใน wish list ตลอดกาลของผมนะครับมันนานมากๆแล้วซึ่งเรือนนี้นะครับผมก็ซื้อมาจากร้านโฮเซกิฮิโรบะนะครับก็เป็นร้านขายนาฬิกามือ2ที่อยู่ในชิบูย่านะร้านเดียวกับที่ผมเคยถ่ายคลิปนั่นแหละนะครับก็ร้านนั้นเลยนะเขาก็จะมีขายหลายรุ่นมากๆนะครับแล้วก็จะบอกว่าเป็นหนึ่งในร้านที่ขายแกรนด์ไซโก้เยอะมากๆแล้วราคาดีมากๆนะเพื่อนๆ
คือหลายๆเรือนที่เราเห็นแบบมือ2ในไทยอ่ะสมมตินะครับสมมติว่ามันจะมีบางรุ่นที่มือ2ในไทยนะขายกันอยู่100,000ที่นู่นอ่ะมือ2เหมือนกันขายอาจจะแบบเหลือ 70,000 กว่าบาทอะไรแบบนี้นะครับคือถูกกว่ามือ2ในไทยแบบมากๆอ่ะดังนั้นใครที่อยากได้ Grand Seiko นะครับหรือว่าอยากได้ยี่ห้ออื่นก็ได้นะครับก็ลองไปดูในร้านเขาได้นะครับจริงๆเขาจะมีเว็บไซต์ให้เราสามารถไปดูรุ่นต่างๆนานาว่าตอนนี้มันมีเรือนไหนอะไรยังไงอยู่ในร้านด้วยนะครับก็เข้าเว็บไปดูได้แล้วก็ถ้าเกิดสนใจอะไรยังไงก็อาจจะทักไปสั่งจองหรือว่าพูดคุยกับเขาอะไรแบบนี้ผ่านทางเว็บไซต์ก็ได้เหมือนกันนะครับสำหรับรีวิวนี้ก็ประมาณนี้นะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ